สวัสดีครับทุกคนก่อนที่เราจะเริ่มเรื่องราวที่น่าทึ่งในวันนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เพราะเรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ฟังอาจเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับเหรียญธรรมดาให้กลายเป็นสมบัติล้ำค่าไปตลอดกาลวันนี้ผมจะพาคุณย้อนกลับไปสู่เรื่องราวของเหรียญ2 บาทประเทศไทยปี 2018 ที่หลายคนอาจเคยถือผ่านมือแต่ไม่เคยรู้เลยว่ามันซ่อนความลับอะไรเอาไว้ลองนึกภาพดูนะครับเหรียญเล็กๆสีทองแดงนิกเกิลที่คุณอาจเคยได้รับเป็นเงินทอนจากร้านสะดวกซื้อหรือวางทิ้งไว้ในลิ้นชักโดยไม่ใส่ใจเหรียญแบบเดียวกันนี้เองที่กำลังจะกลไฮเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ทั้งน่าตื่นเต้นลึกลับและเต็มไปด้วยคุณค่าที่คุณอาจคาดไม่ถึงเหรียญ2 บาทปี 2018 นี้ถูกผลิตขึ้นในช่วงเวลาที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อประเทศไทยเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่สะท้อนผ่านการออกแบบบนเหรียญด้านหน้าของเหรียญแสดงถึงพระบรมฉายาลักษณ์ที่เปี่ยมไปด้วยความสง่างามและความเคารพส่วนด้านหลังนั้นแฝงไปด้วยสัญลักษณ์ที่บอกเล่าเรื่องราวของชาติไทยอย่างลึกซึ้งรายละเอียดเล็กๆที่หลายคนมองข้ามกลับกลายเป็นสิ่งที่นักสะสมให้ความสำคัญอย่างมากแต่สิ่งที่ทำให้เหรียญนี้ไม่ธรรมดาไม่ใช่แค่รูปลักษณ์หรือปีที่ผลิตเท่านั้นมันคือความแตกต่างเล็กน้อยที่เกิดขึ้นในกระบวนการผลิตบางเหรียญมีลักษณะพิเศษที่ไม่เหมือนเหรียญทั่วไปเช่นความคลาดเคลื่อนของตัวอักษรขอบเหรียญที่ไม่สมบูรณ์หรือรายละเอียดบางอย่างที่ผิดเพี้ยนเพียงเล็กน้อยซึ่งสิ่งเหล่านี้เองที่ทำให้เหรียญบางเหรียญกลายเป็นของหายากนักสะสมเหรียญทั่วโลกต่างรู้ดีว่าความผิดพลาดเล็กๆในการผลิตคือสิ่งที่สร้างมูลค่ามหาศาลยิ่งเหรียญที่ยังคงอยู่ในสภาพดีไม่ผ่านการใช้งานมากนักก็ยิ่งมีโอกาสที่จะถูกประเมินมูลค่าขึ้นไปอีกและนี่คือจุดที่ทำให้เหรียญ2 บาทปี 2018 เริ่มถูกพูดถึงในวงการนักสะสมอย่างเงียบๆมีเรื่องเล่าจากนักสะสมคนหนึ่งที่บังเอิญพบเหรียญลักษณะพิเศษนี้ในกล่องเหรียญเก่าของครอบครัวเขาเกือบจะนำมันไปใช้จ่ายเหมือนเหรียญทั่วไปแต่บางอย่างทำให้เขาหยุดและสังเกตมันอย่างละเอียดเขาพบว่าลวดลายบางส่วนบนเหรียญนั้นไม่ตรงกับเหรียญทั่วไปที่เขาเคยเห็นนั่นคือจุดเริ่มต้นของการค้นหาข้อมูลที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปอย่างสิ้นเชิงเมื่อเขานำเหรียญไปให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบผลลัพธ์ที่ได้ทำให้เขาตกใจเพราะเหรียญนั้นถูกจัดอยู่ในประเภทเหรียญหายากที่มีจำนวนจำกัดในตลาดและเป็นที่ต้องการอย่างมากในกลุ่มนักสะสมระดับสูงความตื่นเต้นของเขาไม่ใช่แค่เรื่องของเงินแต่เป็นความรู้สึกที่ได้ค้นพบสิ่งที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์และจิตใจสิ่งที่น่าสนใจคือเหรียญลักษณะนี้ไม่ได้ถูกประกาศอย่างเป็นทางการไม่มีข้อมูลในหนังสือทั่วไปหรือแหล่งข้อมูลที่คนส่วนใหญ่เข้าถึงได้มันเป็นเหมือนความลับที่ถูกส่งต่อกันในกลุ่มเล็กๆของนักสะสมเท่านั้นยิ่งทำให้ความต้องการเพิ่มสูงขึ้นและราคาก็เริ่มขยับขึ้นอย่างเงียบๆหลายคนอาจสงสัยว่าแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเหรียญที่เรามีอยู่ในมือเป็นเหรียญธรรมดาหรือเหรียญหายากคำตอบคือการสังเกตและความเข้าใจในรายละเอียดคุณต้องดูที่ขอบเหรียญตัวอักษรลวดลายและน้ำหนักทุกองค์ประกอบล้วนมีความสำคัญและบางครั้งความแตกต่างเพียงเล็กน้อยก็สามารถเปลี่ยนมูลค่าของเหรียญจากไม่กี่บาทกลายเป็นมูลค่าที่สูงเกินคาดคิดลองคิดดูนะครับเหรียญที่คุณอาจเคยมองข้ามอาจกำลังนอนอยู่ในกระเป๋าในกล่องเก็บของหรือแม้แต่ในกระปุกออมสินของคุณเองโดยที่คุณไม่เคยรู้เลยว่ามันมีคุณค่าเพียงใดเรื่องแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยแต่เมื่อมันเกิดขึ้นมันสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้จริงๆและนี่คือเหตุผลที่เรื่องราวของเหรียญ2 บาทปี 2018 กลายเป็นที่พูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆในหมู่นักสะสมไม่ใช่เพราะมันเป็นเหรียญที่สวยที่สุดแต่เพราะมันเป็นเหรียญที่มีเรื่องราวมีความลับและมีโอกาสซ่อนอยู่คุณอาจเป็นคนต่อไปที่ค้นพบมันก็ได้ก่อนที่เราจะไปต่อผมอยากถามคุณว่าคุณเคยลองหยิบเหรียญในบ้านมาดูอย่างละเอียดบ้างหรือยังเพราะบางทีสิ่งที่มีค่าที่สุดอาจอยู่ใกล้ตัวคุณมากกว่าที่คุณคิดยอดเยี่ยมครับเรามาต่อกันเลยนะครับเรื่องราวของเหรียญ2 บาทปี 2018 ยิ่งลึกเข้าไปยิ่งน่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยความลึกลับหลังจากที่นักสะสมพบเหรียญลักษณะพิเศษนั้นเขาเริ่มศึกษาประวัติการผลิตอย่างละเอียดพบว่าในปี 2018 เป็นปีที่กระทรวงการคลังไทยสั่งผลิตเหรียญ2 บาทจำนวนมากเพื่อหมุนเวียนใช้ในระบบเศรษฐกิจแต่ในจำนวนมากเหล่านั้นมีเพียงไม่กี่เหรียญที่เกิดความผิดพลาดเล็กๆในกระบวนการผลิตเช่นการปรับความหนาของขอบเหรียญการจัดวางตัวอักษรไม่สมมาตรหรือรอยปรุเล็กๆบนเหรียญซึ่งทั้งหมดนี้ไม่ได้เป็นความผิดพลาดใหญ่โตแต่กลับเป็นสิ่งที่นักสะสมระดับสูงมองหานี่คือสิ่งที่สร้างความลึกลับให้กับเหรียญคุณอาจคิดว่าเหรียญทุกเหรียญเหมือนกันหมดแต่ความจริงแล้วบางเหรียญมีความแตกต่างที่ซ่อนอยู่และความแตกต่างนั้นคือสิ่งที่ทำให้มันมีคุณค่ามหาศาลนักสะสมบางคนถึงกับบอกว่าการถือเหรียญหายากในมือเหมือนการถือชิ้นประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตคุณสามารถมองเห็นมันรูปมันและสัมผัสถึงเรื่องราวที่ผ่านมือคนมากมายก่อนหน้านี้มันไม่ใช่แค่เงินแต่เป็นความทรงจำและคุณค่าในรูปแบบที่จับต้องได้คุณอาจสงสัยว่าแล้วเหรียญ2 บาททอปี 2018 แบบพิเศษนี้จะมีใครสนใจซื้อไหม
คำตอบคือใช่ครับตลาดนักสะสมทั้งในไทยและต่างประเทศต่างให้ความสนใจเหรียญที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ยิ่งถ้าอยู่ในสภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานหรือมีรอยขูดขีดน้อยราคาของมันสามารถสูงกว่ามูลค่าหน้าเหรียญหลายพันเท่าเรื่องราวของเหรียญนี้ยังมีมิติที่น่าตื่นเต้นอีกอย่างหนึ่งนั่นคือเรื่องของความหายากนักสะสมหลายคนพยายามค้นหาเหรียญปี 2018 ลักษณะพิเศษนี้แต่เนื่องจากมันถูกผลิตเพียงจำนวนน้อยมากการหามันจึงเป็นเรื่องยากเหมือนการตามล่าขุมทรัพย์คุณอาจสงสัยว่าทำไมกระทรวงการคลังถึงปล่อยให้เกิดความแตกต่างเล็กๆในกระบวนการผลิตเหตุผลหนึ่งคือกระบวนการผลิตเหรียญเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากแม้เทคโนโลยีจะทันสมัยแต่การผลิตจำนวนมหาศาลย่อมเกิดความคลาดเคลื่อนเล็กๆบ้างและในบางกรณีความคลาดเคลื่อนเหล่านี้กลับสร้างมูลค่าให้กับเหรียญในภายหลังเรื่องราวของนักสะสมคนนั้นยังไม่จบเพียงเท่านี้เขานำเหรียญไปให้ผู้เชี่ยวชาญด้านการประเมินเหรียญตรวจสอบอย่างละเอียดใช้กล้องจุลทรรศน์และเครื่องมือวิเคราะห์พื้นผิวผลลัพธ์ทำให้เขาตกใจเพราะเหรียญนี้ถูกจัดอยู่ในกลุ่มเหรียญที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ต่อและนักสะสมระดับสูงให้ความสนใจนักสะสมหลายคนเชื่อว่าเหรียญ2 บาทปี 2018 แบบพิเศษนี้เป็นตัวแทนของยุคสมัยหนึ่งของประเทศไทยเป็นสัญลักษณ์ที่บอกเล่าเรื่องราวการเปลี่ยนผ่านทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมเหรียญธรรมดาที่คุณถืออยู่ในมืออาจซ่อนความหมายที่ลึกซึ้งกว่าที่คุณคิดและนี่คือส่วนที่ทำให้เรื่องราวยิ่งตื่นเต้นความจริงก็คือเหรียญที่ดูเหมือนธรรมดาอาจมีมูลค่าสูงถึง 96,000 บาทต่อเหรียญใช่ครับคุณไม่ได้อ่านผิด 96,000 บาทนี่คือราคาที่นักสะสมพร้อมจ่ายเพื่อเป็นเจ้าของเหรียญ2 บาทปี 2018 แบบพิเศษที่ยังคงสภาพสมบูรณ์ลองจินตนาการดูครับเหรียญที่คุณอาจเคยคิดว่าเป็นแค่เศษเงินทอนกลายเป็นสมบัติที่มีมูลค่ามหาศาลความตื่นเต้นความลึกลับและคุณค่าทางประวัติศาสตร์ทั้งหมดถูกรวมอยู่ในเหรียญเพียงหนึ่งเดียวเรื่องราวนี้สอนให้เราเห็นว่าความสำคัญไม่ได้อยู่ที่ขนาดหรือรูปลักษณ์ภายนอกแต่เป็นเรื่องของความพิเศษและเรื่องราวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังทุกสิ่งแม้แต่สิ่งที่ดูธรรมดาในชีวิตประจำวันก็อาจกลายเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่าในสายตาของผู้ที่รู้คุณค่าหากคุณอยากเป็นหนึ่งในผู้โชคดีที่ค้นพบเหรียญพิเศษแบบนี้คุณควรเริ่มสังเกตเหรียญทุกเหรียญในบ้านและเก็บรักษาไว้ให้ดีเพราะคุณไม่มีทางรู้ว่าขุมทรัพย์ที่แท้จริงจะซ่อนอยู่ที่ไหนเรื่องราวของเหรียญ2 บาทปี 2018 เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าบางครั้งสิ่งที่เล็กที่สุดสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้มากที่สุด Before we begin, make sure you hit that subscribe button right now, because the coin I'm about to show you could completely change how you look at loose change forever. Most people ignore small coins, toss them aside, or leave them forgotten in drawers. But today, we're diving into a story that proves even the smallest coin can carry a massive secret. Picture this. It's 1999, a year filled with global change, new beginnings, and hidden treasures waiting to be discovered. Somewhere in South Africa, millions of 10-cent coins were minted and released into circulation. Ordinary people used them every day, buying snacks, paying fares, dropping them into jars. Nothing seemed unusual, just another coin in another year. But here's where things take a turn. Not all coins are created equal. Among those millions, a few carried subtle differences, tiny details so small that most people would never notice them. These differences weren't meant to stand out. They weren't advertised. In fact, they slipped quietly into circulation, waiting for someone with a sharp eye to recognize their true importance. Now imagine holding one of these coins in your hand. It looks normal at first glance. The size, the weight, the design, all familiar. But then you start to look closer. The engraving, the spacing of the text, the sharpness of the design elements. Something feels just slightly different. And that slightly different is exactly what separates an ordinary coin from something extraordinary. Collectors around the world are obsessed with coins like this. Why? Because rarity drives value. The fewer there are, the more people want them. And when a coin combines rarity with a unique story, its value doesn't just increase, it explodes. Let's talk about what makes this specific coin so fascinating. The 1999 South African 10-cent coin may seem common, but certain versions have characteristics that set them apart. Some were struck with minor minting errors. Others show variations in alignment or detail that only appear in a limited number of pieces. These are not flaws. They are signatures of rarity. And here's the truth most people don't realize. Coins with minting anomalies are often the most valuable of all. They represent moments where the production process deviated ever so slightly, creating something unique. In a world of mass production, uniqueness is power.
Now think about how many people have handled these coins over the years. Thousands? Millions? How many of them actually took the time to inspect them closely? Almost none. That's why treasures like this can stay hidden for decades. There's also a psychological factor at play. People tend to overlook low-denomination coins. A 10-cent coin doesn't seem worth attention. It doesn't feel important. And that's exactly why it can become so valuable, because nobody expects it to be. Let me ask you something. When was the last time you really examined your coins? Not just glanced at them, but truly studied them? Looked at the details, the edges, the patterns? Chances are, you haven't. And you're not alone. This is where opportunity lives. In the gap between what people see and what they overlook. But now imagine discovering that one of those coins sitting in your home right now could be worth more than a luxury car, more than a house, more than most people earn in a lifetime. It sounds unbelievable, but stories like this have happened before. Ordinary individuals have stumbled upon rare coins and completely changed their financial future overnight. And the most exciting part? You don't need to be an expert to start. All it takes is curiosity and attention to detail. Start by checking the year, 1999. Then examine the coin carefully. Look for anything unusual. Is the design perfectly centered? Are the letters crisp and evenly spaced? Do you notice any irregularities in the surface or edges? These small observations can make a massive difference. Collectors are willing to pay extraordinary amounts for coins that stand out. Auctions around the world have proven this time and time again. Coins that once circulated unnoticed have later sold for staggering amounts simply because someone finally recognized their significance. Yet there's also a deeper layer to this story. Coins are more than just currency. They are pieces of history. Each one carries a story from the time it was created. The 1999 10-cent coin represents a specific moment, a specific era, and a specific process. When something unusual happens during that process, it becomes part of history in a way that cannot be replicated. That's why collectors don't just buy coins. They chase them. They study them. They compete for them. Because owning a rare coin is like owning a moment that can never happen again. Now, let's talk about scarcity. Even if millions of coins were produced, only a tiny fraction might have the unique features that make them valuable. And out of those, only a few may still exist in good condition today. Over time, coins get damaged, lost, or destroyed. That makes the surviving rare pieces even more valuable. Condition is everything. A well-preserved coin can be worth exponentially more than one that's worn out. So if you think you found something unusual, handle it carefully. Protect it, because even the smallest scratch can impact its value. Another important factor is demand. The more collectors want a specific coin, the higher its price can climb. And when a coin gains attention, especially through stories like this, demand can skyrocket almost instantly. This is why awareness matters. The moment people realize what to look for, everything changes. Coins that were once ignored suddenly become highly sought after. And those who discovered them early are the ones who benefit the most. So right now, somewhere out there, someone could be holding one of these rare 1999 10-cent coins without even knowing it. It could be in a wallet, a jar, a drawer, or even lying forgotten in an old box. Waiting, silent, valuable, and that someone could be you. Think about it. What if the next time you check your coins, you find something different? Something rare? Something that changes everything? That's the excitement of coin collecting. It's not just about money. It's about discovery. It's about the thrill of finding something hidden in plain sight. But let's bring this all together. You started this video thinking about a simple 10-cent coin. Something small. Something ordinary. But now you understand that even the smallest coin can carry extraordinary value if it has the right combination of rarity, condition, and demand. Don't ignore your coins anymore. Start paying attention. Start looking closer. Because the next coin you examine might not just be a coin. It might be an opportunity. And now, here's the part you've been waiting for. There are reports and collector discussions suggesting that a rare version of the 1999 South African 10-cent coin, with specific unique characteristics,
has reached an estimated value of up to $4 million in private collector circles.